เผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันที่เรารู้จักกันในชื่อโฮโมเซเปียนไม่ใช่สายพันธุ์แรกและสายพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้เพียงแต่เราปรับตัวได้ดีในธรรมชาติทำให้เผ่าพันธุ์ของเราดำรงอยู่สืบต่อมาได้ในขณะที่สายพันธุ์อื่นๆสูญพันธุ์ไปนอกจากนี้ในทางพันธุกรรมที่มีความซับซ้อนส่งผลให้พฤติกรรมและการใช้ชีวิตตลอดจนประสบการณ์ต่างๆที่ต้องเผชิญบนโลกนี้ของเราแตกต่างกันออกไปในฐานะสิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่ต้องเอาตัวรอดบรรพบุรุษของเรามีเรื่องราววิวัฒนาการการใช้ชีวิตตลอดระยะเวลาหลายแสนปีที่ผ่านมาได้อย่างน่าสนใจคลิปนี้อับดุลไททูบนำเอา5เรื่องสุดทึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคโบราณในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ช่วงเวลาที่เกือบหายไปจากโลกซึ่งอาจไม่มีพวกเราในปัจจุบันตลอดจนการค้นพบต่างๆที่จะช่วยให้เราเข้าใจและเห็นภาพมนุษย์โบราณได้มากกว่าเดิมไปติดตามกันครับอาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงานไม่กี่ปีมีเงินเก็บเป็นล้านเรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพหลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่มมาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. มนุษย์โบราณมีอายุขัยเฉลี่ยเพียง33ปีจากการศึกษาพบว่าอายุขัยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งซึ่งเป็นข้อพิสูจน์หนึ่งถึงความก้าวหน้าในมาตรฐานการใช้ชีวิตของมนุษย์และการรับมือกับโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคระบาดรุนแรงที่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจากการศึกษามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ราว 8,000 รุ่นในช่วงเวลา 200,000 ปีก่อนคริสตกาลหรือในสมัยยุคหินเก่าพบว่าอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคดังกล่าวอยู่ที่33ปีเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าอายุวัยเกษียณของมนุษย์ยุคปัจจุบันเกือบครึ่งหนึ่งโดยสาเหตุที่มนุษย์ยุคโบราณมีอายุขัยเฉลี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับปัจจุบันเกิดมาจากหลายปัจจัยโดยราว 75% ของการเสียชีวิตเกิดมาจากการติดเชื้อท้องร่วงที่ก่อให้เกิดภาวะขาดน้ำและการอดอยากจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายหมื่นปีร่างกายบรรพบุรุษของเราค่อยๆปรับตัวเพื่อให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้เช่นการกลายพันธุ์ของยีนที่ช่วยให้ร่างกายสามารถกักเก็บไขมันเพิ่มขึ้นและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกว่า 25-80% ของโรคอ้วนและโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ของคนในปัจจุบันเกิดจากกรรมพันธุ์นอกจากนี้ร่างกายของบรรพบุรุษของเรายังพัฒนายีนที่มีหน้าที่ช่วยให้การแข็งตัวของเลือดดียิ่งขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเลือดจากอุบัติเหตุและจากการคลอดลูกที่อาจพรากชีวิตแม่ไปได้อย่างน้อย1คนจาก100คนอย่างไรก็ตามจากการวิเคราะห์ยังพบความเป็นไปได้ว่าในช่วงประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีประชากรโลกอยู่ราว100ล้านคนมีมนุษย์โบราณอย่างน้อย1คนที่มีอายุถึง100ปีแต่ก็ไม่มีการระบุถึงตัวตนที่ชัดเจนของมนุษย์อายุยืนคนนี้ได้นอกจากนี้ยังมีการบันทึกว่าฟาโรห์เนเฟอร์คาเรเปปิที่2แห่งอียิปต์โบราณครองราชย์เป็นเวลา94ปีแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะยืนยันได้ว่าพระองค์มีอายุ100ปีจริงหรือไม่เมื่อเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดการยกระดับมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้นการแพทย์และสาธารณสุขได้รับการพัฒนาทำให้อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์นั้นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากเฉลี่ยอยู่ที่33ปีกลายเป็น 43-65 ปีจนกระทั่งปลายยุคศตวรรษที่ 20อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เพิ่มขึ้นเป็น80ปีในหลายประเทศซึ่งสาเหตุสำคัญที่สุดนั้นมาจากการก้าวหน้าทางการแพทย์อย่างการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆยาลดความดันโลหิตการรักษาโรคหัวใจที่ซับซ้อนแต่ทว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันกำลังเผชิญหน้าอยู่กับโรคอุบัติใหม่เช่นมะเร็งสมองเสื่อมโรคกล้ามเนื้อและกระดูกซึ่งโรคเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคบรรพบุรุษของเราเพราะยีนและสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันจึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้มนุษย์โบราณมีอายุขัยสั้นลง 2. มนุษย์เกือบสูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อ 900,000 ปีก่อนการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งตั้งแต่การสูญพันธุ์เล็กๆไปจนถึงการสูญพันธุ์ล้างโลกที่เกิดขึ้นเมื่อหลาย10ล้านปีก่อนเมื่อประมาณ 900,000 ปีก่อนมนุษย์โบราณสายพันธุ์โฮมินีนเกือบสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ซึ่งเกิดขึ้นก่อนการอพยพครั้งใหญ่ของมนุษย์โดยข้อมูลทางพันธุกรรมทำให้นักวิทยาศาสตร์พบว่าบรรพบุรุษของเราลดจำนวนลงอย่างน่าตกใจลงเหลืออยู่เพียงกว่า 1,000 คนเท่านั้นซึ่งจำนวนนี้สำหรับปัจจุบันถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายากและใกล้สูญพันธุ์นั่นเป็นเพราะพวกเขาต้องเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพอากาศที่รุนแรงผู้เชี่ยวชาญเผยว่าเมื่อประมาณ 900,000 ปีก่อนโลกของเราอยู่ในจุดเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งน้ำทะเลปริมาณมหาศาลกลายเป็นน้ำแข็งตามขั้วโลก
ทำให้บรรพบุรุษของเราบางส่วนเสียชีวิตไปเพราะปัญหาความแห้งแล้งขณะที่บางส่วนเดินทางอพยพออกไปจากแอฟริกาก่อนจะวิวัฒนาการไปเป็นมนุษย์สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซวานซึ่งปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปแล้วส่วนมนุษย์ที่ยังคงอยู่ในแอฟริกาสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เพราะการที่มนุษย์บางส่วนอพยพออกไปทำให้ปัญหาการแย่งชิงทรัพยากรที่มีอยู่น้อยนิดบรรเทาลงก่อนที่จะเกิดการอพยพออกจากแอฟริกาอีกครั้งเมื่อแสนปีที่แล้วจึงค่อยๆวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนซึ่งก็คือเผ่าพันธุ์ของพวกเราทุกคนนั่นเองและไม่เพียงแค่มนุษย์โบราณเท่านั้นเพราะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในช่วงเวลาดังกล่าวสัตว์ต่างๆในแอฟริกาเช่นช้างก็อพยพเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญพันธุ์เช่นเดียวกัน 3. มนุษย์ยุคหินไม่สืบเชื้อสายกันในหมู่พี่น้องการอยู่อาศัยกันเป็นกลุ่มเล็กๆของมนุษย์โบราณโดยเฉพาะกลุ่มที่มีสมาชิกเป็นพี่น้องกันส่งผลให้เกิดข้อจำกัดในการเลือกคู่ครองคำถามที่ท้าทายคือพวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์กันเองในกลุ่มได้อย่างไรจากการวิจัยข้อมูลทางพันธุกรรมเผยว่ามนุษย์โบราณกลุ่มสุดท้ายของยุโรปแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการพบปะกับนักล่ากลุ่มอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดเป็นประจำและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้รุ่นลูกหลานที่ลืมตาดูโลกสามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคตโดยไม่มีอันตรายตามมาจากหลักฐานทางโบราณคดีของโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่สมบูรณ์10คนจากสถานที่ที่แตกต่างกัน3แห่งได้แก่โฮดิกเตวีแอคและชองปินีเผยว่าแม้แต่หลุมศพที่มีทั้งเด็กและผู้หญิงอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดซึ่งผิดวิถีของมนุษย์ที่มักจะฝังศพคนในครอบครัวไว้ใกล้เคียงกันอีกทั้งข้อมูลจากการวิเคราะห์ทางเคมียังพบว่าผู้อยู่อาศัยแต่ละสถานที่มาจากคนละกลุ่มกันเพราะมีหลักฐานการบริโภคอาหารที่แตกต่างกันเช่นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในโฮดิกได้รับการเลี้ยงดูมาจากโปรตีนจากบนบกก่อนจะเปลี่ยนมาบริโภคโปรตีนจากทะเลที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญในภายหลังชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่กับคู่ครองกลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดซึ่งอาจจะเป็นวิธีป้องกันปัญหาการผสมพันธุ์กันเองในกลุ่มโดยนักประวัติศาสตร์ได้ออกมาให้ความเห็นว่าพวกเขาไม่เพียงแต่ป้องกันแต่ไม่มีสัญญาณใดๆของการผสมพันธุ์ในกลุ่มเดียวกันอีกด้วย 4. ผู้หญิงยุคหินย้ายออกจากกลุ่มเมื่อมีคู่ครองเคยสงสัยไหมครับว่าชีวิตของผู้หญิงมนุษย์ยุคหินเป็นอย่างไรซึ่งจากการศึกษาโดยนักประวัติศาสตร์ทำให้ได้มาซึ่งเบาะแสที่น่าสนใจเกี่ยวกับมนุษย์เพศหญิงสายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลนักวิทยาศาสตร์เผยว่าเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ของมนุษย์โบราณเพศหญิงจะมีรอบเดือนครั้งแรกของชีวิตเร็วกว่ามนุษย์ปัจจุบันซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถตั้งครรภ์ได้เร็วกว่าซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจตั้งครรภ์ในช่วงอายุ 12-13 ปีและเมื่อถึงเวลาต้องสร้างครอบครัวพวกเธอจะย้ายไปยังชุมชนของคู่ครองเนื่องจากการวิเคราะห์ข้อมูลทางพันธุกรรมของโครงกระดูกมนุษย์โบราณของถ้ำในไซบีเรีย2แห่งทำให้สรุปคร่าวๆเกี่ยวกับสังคมของมนุษย์โบราณว่าเพศหญิงจะเดินทางไปอาศัยในชุมชนอื่นเมื่อตัดสินใจลงเอยกับคู่ครองของตนนอกจากนี้มีการศึกษาเกี่ยวกับการคลอดบุตรของมนุษย์โบราณจากการจำลองกระดูกเชิงกรานขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีจากโครงกระดูกมนุษย์สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลเพศหญิงในถ้ำทาบันในอิสราเอลพบว่าค่อนข้างแตกต่างไปจากมนุษย์ปัจจุบันเพราะไม่กว้างและไม่บิดตัวซึ่งทารกนีแอนเดอร์ทัลจะมีส่วนหัวที่ใหญ่และยาวกว่าเล็กน้อยดังนั้นการคลอดของมนุษย์โบราณจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าพวกเขามีวิธีดูแลสุขภาพซึ่งอาจเทียบเท่ากับการพดุงครรภ์จากนางพยาบาลโดยหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็คงไม่สามารถรอดชีวิตจากการคลอดบุตรได้ 5. เหตุใดที่ทำให้มนุษย์สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแทนที่มนุษย์ยุคหินปัจจุบันพวกเราเป็นมนุษย์สายพันธุ์เดียวที่หลงเหลืออยู่บนโลกแต่เมื่อ 40,000 ปีที่แล้วเราอาศัยอยู่บนโลกนี้ร่วมกับมนุษย์สายพันธุ์อื่นๆโดยเฉพาะมนุษย์สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลที่มีสมองใหญ่กว่ามีภาษามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ซับซ้อนและมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อสิ่งต่างๆรอบตัวจนสามารถสร้างงานศิลปะและเครื่องประดับที่งดงามขึ้นมาได้แล้วทำไมพวกเขาถึงสูญพันธุ์ไปเหลือเพียงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ในปัจจุบันเมื่อ 250,000 ปีก่อนยุโรปและเอเชียตะวันตกคือดินแดนของมนุษย์สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลขณะที่เผ่าพันธุ์ของเราอาศัยอยู่ในแอฟริกาก่อนจะอพยพไปยังดินแดนต่างๆเมื่อ 100,000 ปีก่อนจากนั้นก็เกิดวิวัฒนาการและการถ่ายโอนยีนกันไปมาของ2สายพันธุ์ที่ค่อยๆเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วธรรมชาติได้คัดเลือกผู้ที่อยู่รอดและปรับตัวได้ดีที่สุดเผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนอยู่รอดจากการมีสังคมที่ใหญ่ขึ้นเหมือนมดที่อยู่รอดเพราะมีอาณาจักรอันยิ่งใหญ่
ขณะที่นีแอนเดอร์ทัลอยู่กันแบบกลุ่มสังคมขนาดเล็กทำให้เกิดความหลากหลายของพันธุกรรมต่ำเช่นเผ่าพันธุ์เราอาจจะได้ยีนตาสีฟ้าจากแม่และยีนตาสีน้ำตาลจากพ่อขณะที่นีแอนเดอร์ทัลไม่มีความหลากหลายเหล่านี้จึงลงเอยด้วยการสูญพันธุ์และแม้ว่านีแอนเดอร์ทัลจะมีร่างกายแข็งแรงกว่าแต่ก็มีแนวโน้มต้องการอาหารในปริมาณที่มากกว่าเช่นกันจึงเป็นไปได้ว่าทรัพยากรของโลกยุคโบราณโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของนีแอนเดอร์ทัลแต่เพียงพอสำหรับโฮโมเซเปียนเพราะเผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนปรับตัวโดยการกินพืชพันธุ์เป็นอาหารควบคู่กับเนื้อสัตว์ทำให้ได้รับสารอาหารมากกว่าและอยู่รอดได้ในที่ที่มีทรัพยากรอย่างจำกัดและสุดท้ายอาจจะเป็นไปได้ว่าความสามารถในการสร้างเครือข่ายสังคมขนาดใหญ่ทำให้โฮโมเซเปียนได้เปรียบมากกว่าซึ่งเมื่อเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลายๆด้านมารวมเข้าไว้ด้วยกันมนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบันจึงทำในสิ่งที่สายพันธุ์เก่าไม่สามารถทำได้เช่นสร้างจรวดไปสำรวจอวกาศเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่แสนซับซ้อนรวมไปถึงการทำสงคราม